คลิปนี้เรามาดู Kings Indian กันอีกนะครับเราจะจำลองเป็นฝั่งขาวกันเกมนี้ผมไปดึงเกมที่ฝั่งขาวเนี่ยเรตติ้งประมาณ 1,780 นะครับส่วนฝั่งดำเนี่ยประมาณ 1,720 ต้นๆนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้หน่อยนะครับถ้ากดแล้วก็ไปเริ่มดูกันเลยมูฟแรกขาวเดินมา F3 นะครับทรงของมันจะเป็นว่าม้าโดดขึ้นไปนะครับเอาพรเปิดขึ้นเอาบิชอปมาตั้งที่ G2 นะครับแล้วก็เข้าป้อมซึ่งเป็นรูปเปิดที่ flexible มากๆแล้วก็ปลอดภัยต่อทริคต่างๆมากๆด้วยมูฟต่อไปดำเดินพร C5 นะครับซึ่ง Kings Indian เนี่ยจะไม่แคร์เลยนะครับว่าดำจะเดินอะไรสิ่งเดียวที่อันตรายคือถ้าดำเปิดเบี้ยหน้าคิงมาที่ E5 เนี่ยให้เราดัน D3 ไปยันไว้นะครับเพื่อที่เขาจะไม่ไล่ม้าต่อแต่ถ้าเขาเปิดอย่างอื่นเนี่ยช่างเขาเลยครับโอเคมูฟต่อไปของเขาก็ไม่สนใจนะครับเลือกที่จะเซตอัพ Kings Indian ต่อไปเดินพรขึ้นมาที่ G3 เพื่อที่จะเอาบิชอปตั้งต่อไปนะครับเทิร์นต่อไปดำเดินพรมาที่ D6 นะครับตรงนี้ก็เป็นพรเชนนะครับแล้วก็เปิดทางให้บิชอปกับควีนออกซึ่งก็ยังไม่ได้มีอันตรายอะไรมากนะครับขาวก็เลือกที่จะเซตอัพต่อก็คือเปิดบิชอปขึ้นไปนะครับเทิร์นต่อมาดำเดินม้าขึ้นมานะครับเป็นการ develop ม้าขึ้นมาใช้เฉยๆเทิร์นต่อไปขาวเข้าป้อมนะครับจะได้เป็นรูปที่เราต้องการเทิร์นต่อมาดำเดินม้าขึ้นมานะครับอันนี้ก็ develop ม้าเฉยเกมนี้ก็ค่อนข้างช้านะครับค่อยๆเซตอัพกันไปเทิร์นต่อมาขาวเดิน D3 นะครับซึ่งการที่เขาเดิน D3 เนี่ยเราจะตีเซนเตอร์ได้2แบบนะครับแบบแรกคือเดินพรขึ้นไปที่ E4 กับแบบที่2เนี่ยเดินพรขึ้นไปที่ C4 ซึ่งถ้าตี E4 เนี่ยความหมายคือเราจะตีฝั่ง King Side ของดำนะครับแต่ถ้าตี C4 เนี่ยคือเราจะตี Queen Side ของดำแต่จริงๆมันก็เป็นแค่แนวโน้มนะครับสมมุติเราเดิน C4 ถ้ารูปเกมเปลี่ยนเราจะตี King Side เป็นหลักก็ได้ก็ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์เอานะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงดูเชิงนะครับว่า King เขาเนี่ยจะเข้าป้อมด้านไหนซึ่งเดี๋ยวดูกันว่าเกมนี้เล่นยังไงมูฟต่อไปนะครับดำเดินพรขึ้นมานะครับไอเดียของดำต่อไปน่าจะเอาบิชอปขึ้นมาตั้งเหมือนเรานะครับแล้วก็เข้าป้อมเพราะฉะนั้นตอนนี้ใจเราเอ็นไปประมาณ 50% บวกๆได้นะครับว่าเขาจะคัสเซิลฝั่ง King Sideแต่มันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับโอเคมูฟต่อไปของขาวดัน E4 นะครับเพื่อที่จะคุมเซนเตอร์2ช่องนี้มูฟต่อไปก็ดำเดินบิชอปขึ้นมาตั้งนะครับอย่างที่เราคิดเลยซึ่งมีแนวโน้มสูงมากว่าเทิร์นหน้าเนี่ยเขาจะเข้าป้อมนะครับการที่บิชอปมาตั้งที่ G7 เนี่ยเราต้องระวังแนวนี้นิดนึงถ้าสมมติเราบิชอป C1 ออกไปเล่นที่อื่นเนี่ยพรตัวนี้จะวีคนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังก่อนเล่นหรือเราอาจจะเปลี่ยนพรสตรัคเจอร์ในภายหลังนะครับเช่นดันพรไปที่ C3 อะไรเงี้ยเพื่อที่บิชอปจะได้ยิงมาไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเทิร์นต่อมาขาวเดเวลลอปม้าไปที่ C3 นะครับซึ่งมุมนี้ทำให้ไอเดียที่พูดเมื่อกี้หายไปเลยนะครับการที่จะเปลี่ยนพรสตรัคเจอร์เพราะว่าม้าบังแล้วแต่การที่ม้าบังเนี่ยดีอย่างนะครับเพราะว่าบิชอป C1 เนี่ยได้ออกไปเล่นได้โดยที่ไม่ต้องห่วงพรตัวนี้มากเพราะว่าถ้าบิชอปกินมาเนี่ยเราก็กินกลับนะครับแล้วก็เอาเรือมาเล่นตรงนี้ได้เพื่อที่เปิดทางโล่งช่อง B ตรงนี้เทิร์นต่อมาดำเข้าป้อมนะครับอย่างที่เราคิดเลยก็จะเห็นว่าคิงเขาเซฟมากนะครับเกมนี้ก็จะยาวๆเลยนะครับถ้าเจอทรงนี้ขาวเดเวลลอปเรือมาที่ E1 นะครับเพื่อจะคุ้มครองพรตัวนี้ไอเดียเขาน่าจะอยากดันพรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสิ่งที่ดำควรเล่นเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะดันพรมาดันนะครับเพื่อที่ทำให้พรตัวนี้ไปไหนต่อไม่ได้และการที่เดินเรือมาตรงนี้เสียมูฟฟรีนะครับเพราะว่าเจอทางตันแต่ว่ามูฟเนี้ยดำไม่เล่นนะครับดำเอาบิชอปมาที่ G4 เพื่อที่จะเล็งควีนแล้วก็พินมาไว้นะครับก็ถือว่าเล่นได้นะครับมุมนี้มูฟต่อมาขาวเอาพรไล่บิชอปนะครับแน่นอนนะครับว่าบิชอปเนี่ยต้องไหลกลับไปหรือไม่ก็เทรดเลยนะครับบิชอปหนีกลับไปที่ H5 ไม่ได้เพราะว่าจะโดนแทรปโดยการดันพร G4 เข้าไปบิชอปหรือม้าตัวใดตัวหนึ่งจะตายนะครับแน่นอนครับและเป็นอย่างที่คิดนะครับดำก็เดินบิชอปหนีกลับไปที่ D7 เกมก็ยังทรงสูสีนะครับมูฟต่อไปจะเห็นว่าหมากขาวเนี่ยค่อนข้างตันนะครับขาวเลยอยากหาพื้นที่เล่นเพิ่มหน่อยโดยการโดดม้าไปที่ D5 นะครับเพื่อที่จะขอเทรดม้าสมมติม้ากินมานะครับพรกินกลับเป็นการเปิดให้เรือ E1 เนี่ยมีพื้นที่เล่นนะครับแล้วก็เป็นการไล่ม้าไปในตัวด้วยซึ่งมูฟเป็นมูฟที่ดีนะครับดำเลือกที่จะไม่กินมานะครับได้เวลลอปเรือมาชนกันกับเรือเราขาวเดินพร C3 นะครับไอเดียเขาน่าจะพะวงบิชอปตัวนี้แหละครับเพราะว่าถ้าเดิน C3 จะเป็นการตัดปัญหาที่บิชอปเล็งพร B2 ออกไปมูฟต่อไปดำเดินเรือมาตั้งที่ B8 นะครับไอเดียของเขาน่าจะดันพรตัวนี้ขึ้นมารัวๆนะครับเพราะว่าถ้ามาตีที่จุด B4 ได้เนี่ยพรตัวนี้จะแตกและทำให้บิชอปเนี่ยมีทางเล่นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้อิมแพกอะไรมากนะครับต้นต่อมาจะเห็นว่าขาวอึดอัดมากขาวเลยเปลี่ยนพรสตรัคเจอร์นิดนึงนะครับพุชพรไปที่ D4 เพื่อจะโจมตีพรตัวนี้ซึ่งพรกินมาจริงๆด้วยครับขาวพรกินกลับเพื่อที่พร2ตัวนี้ได้ช่วยกันได้ในอนาคตนะครับเช่นตัวหนึ่งดันตัวหนึ่งซัพพอร์ตมูฟต่อไปดำเดินพรมาไล่ม้านะครับม้าขาวกินม้าเพื่อเช็คทันทีนะครับดำทำได้2ทางนะครับก็คือเอาควีนกินกับเอาบิชอปกินซึ่งถ้าดำเอาควีนกินเนี่ยดำแพ้ทันทีนะครับทำไมดำถึงแพ้ลองอยู่วิดีโอคิดดูนิดนึงก็ได้นะครับมุมนี้ดำแพ้เพราะว่าขาวสามารถเอาบิชอปไปจับควีนนะครับควีนตายเลยไม่ว่าจะหนีไปทางไหนตายหมดเพราะฉะนั้นดำเลยเอาบิชอปกินนะครับมูฟต่อไปขาวเดินพรขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะไล่บิชอปดำมี2ทางเลือกนะครับคือเอาพรกินพรหรือไม่ก็บิชอปหนีไปซึ่งถ้าบิชอปหนีเนี่ยดำมาเสียพรฟรีนะครับเพราะฉะนั้นดำเลยเลือกกินพรนะครับ
ขาวมีทางเลือก2ทางนะครับที่จะกินพรกลับคือกินด้วยพรหรือว่ากินด้วยม้าซึ่งผมมองว่าพอๆกันนะครับซึ่งเคสเนี้ยขาวกินกลับด้วยม้านะครับเพื่อที่จะขอแลกม้าซึ่งดำแลกม้าทันทีนะครับขาวกินกลับด้วยพรนะครับเพราะว่ากินกลับด้วยเรือไม่ได้โดนบิชอปกินซึ่งเคสเนี้ยยังไงดำก็ต้องหนีบิชอปนะครับดำจึงหนีบิชอปไปที่ G7 ต่อไปจะเห็นว่าขาวเนี่ยเล่นอะไรไม่ค่อยได้นะครับเลยต้องหาไอเดียใหม่ๆขาวเลยพุชพรไปที่ H4 นะครับซึ่งเป็นการเริ่มต้นที่พยายามไปโจมตีไปที่ King Size ซึ่งมูฟนี้ทำให้บิชอปมาตั้งที่ G5 ได้ด้วยนะครับซึ่งผมว่าเป็นมูฟที่โอเคมูฟต่อมาดำเดินควีนมาที่ C8 นะครับแบตเตอรี่กับบิชอปแนวนี้ซึ่งไอเดียต่อไปเนี่ยเขาน่าจะพยายามดันพรขึ้นมานะครับเพื่อจะโจมตีพรเราแล้วดันพรนี้ขึ้นมาเพื่อให้แบตเตอรี่เนี่ยเปิดทางโล่งนะครับรอดูว่าจะเป็นอย่างที่พูดไหมมูฟต่อไปบิชอปไปตั้งที่ G5 นะครับอย่างที่คิดไว้ตอนแรกเลยเพราะว่าพรเนี่ยดันขึ้นมาไล่ไม่ได้นะครับสมมติพรดันขึ้นมาไล่เราก็กินนะครับซึ่งเขาจะเสียพรฟรีมูฟต่อไปดำเดินบิชอปมาที่ C6 นะครับเพื่อขอแลกบิชอปกระดูกสันหลังของเราซึ่งแน่นอนนะครับเราจะไม่เอาบิชอปเราไปกินเด็ดขาดเพราะว่าเสียเวลานะครับถ้าอยากกินก็กินมาเองถามว่าเราป้องกันอะไรได้ไหมเราก็ป้องกันอะไรไม่ได้นะครับเช่นสมมติเดินพรขึ้นไปอันหนึ่งเนี่ยไม่เมคเซนส์นะครับเพราะว่าช่องนี้จะอ่อนแอทันทีไม่ถึงขั้นเสียหายที่ต้องทำอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเป็นผมเนี่ยจะอิกนอร์เลยครับไม่สนใจเลยถ้าอยากกินก็กินเข้ามาเองนะครับกินก็กินกลับนะครับถ้ากินมามูฟต่อไปขาวเดิน C1 นะครับซึ่งเป็นมูฟที่ดีมากเล็งควีนไว้ครับถ้าสมมติบิชอปกินเข้ามาเนี่ยขาวกินควีนทันทีเพราะฉะนั้นบิชอปจะกินไม่ได้นะครับแถมช่อง C เนี่ยโล่งด้วยเพราะฉะนั้นมูฟนี้เป็นมูฟที่ดีนะครับมูฟต่อมาดำเดินควีนมาที่ C7 ครับเพื่อที่จะเล็งพรตัวนี้แถมบิชอปก็ยังเล็งอยู่ด้วยแต่ว่าเราเนี่ยมีตัวป้องกันแค่ตัวเดียวนะครับถ้าไม่ทำอะไรเนี่ยก็จะเสียพรฟรีขาวเลยตัดสินใจที่จะเอาควีนไปขอแลกเลยครับเพราะถ้าควีนกินมาพรกินกลับจะเห็นว่าพรตัวนี้อยู่สูงมากเลยนะครับกดดันที่จะไปโปรโมตต่ออาจจะเอาเรือมาซัพพอร์ตอะไรเงี้ยนะครับซึ่งถ้าพรขาวไปตั้งที่ D6 ได้หลังแรกเนี่ยบิชอปก็สามารถไปตั้งที่ E7 ได้เหมือนกันนะครับซึ่งจะเป็นอันตรายมากต่อฝ่ายดำซึ่งดำไม่แลกนะครับดำเดินควีนมาที่ A5 เพื่อจะโจมตีพรตัวนี้แล้วก็โจมตีพรตัวเดิมด้วยแต่ว่าพรตัวเดิมเนี่ยเรามีตัวป้องกัน2ตัวแล้วนะครับก็โอเคแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยพร A2 จะเสียนะครับขาวจะต้องมองหาไอเดียอื่นๆนะครับว่าสามารถแอตแทกให้แรงกว่านี้ได้หรือเปล่าขาวตัดสินใจที่จะเอาบิชอปเนี่ยแลกเลยนะครับดำต้องเอาพรกินกลับแน่นอนจะเห็นว่าสถานการณ์เนี้ยขาวก็กินพรกลับได้นะครับแต่ว่าต้องกินกลับด้วยควีนนะครับเพราะว่าถ้าสมมติกินกลับด้วยเรือเนี่ยฝั่งดำก็จะกินเรือฟรีแล้วก็เช็คนะครับทำให้ขาวเนี่ยแพ้เลยซึ่งหากขาวกินกลับด้วยควีนเนี่ยแล้วควีนกินพรเราก็จะเห็นว่าพร B2 เนี่ยก็จะถูกโจมตีนะครับและมีโอกาสตายสูงแต่โพซิชันก็ยังสู้กันได้อยู่นะครับขาวกับดำไม่ได้เสียเปรียบได้เปรียบอะไรมากแต่ขาวเลือกที่จะเดิน F6 นะครับเพื่อที่จะขอแลกบิชอปกระดูกสันหลังของฝั่งเขาซึ่งดำคิดเหมือนเราเลยครับดำเอาควีนมากินที่ A2 นะครับดำไม่เอาบิชอปกินเพราะว่าถ้าอยากกินให้เรากินเข้าไปเองนะครับซึ่งพอควีนกินพรเข้ามาแล้วเนี่ยขาวก็อยากกินพรคืนนะครับก็เอาควีนกินพรคืนและดำก็อยากได้แมททีเรียลนะครับดำเอาควีนกินพร B2 ครับซึ่งกินได้นะครับเป็นมูฟที่โอเคตอนนี้แมททีเรียลดำบวก1นะครับแต่ว่าโพซิชันเนี่ยสูสีอยู่ขาวเดินเรือมาที่ B1 นะครับเพื่อจะโจมตีควีนซึ่งถ้าควีนกินแรกเลยเนี่ยขาวก็แฮปปี้ที่จะกินนะครับแต่ว่ามูฟนี้ดำไม่ยอมเสียควีนนะครับดำหนีควีนมาที่ D2 ขาวไล่ควีนต่อนะครับจะเห็นว่าตอนเนี้ยขาวเป็นฝั่งไล่แล้วนะครับดำเริ่มหนีเรื่อยๆแล้วควีนยังหนีอีกนะครับหนีไปที่ E2 มูฟต่อไปขาวเดินควีน C7 นะครับไอเดียอาจจะเป็นเอาเรือขึ้นไปที่ D7 อะไรเงี้ยนะครับแล้วแนวเซเว่นแรงเนี่ยก็จะเป็นของขาวทั้งหมดซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะต้องเทรดเรือตัวนี้ก่อนอะไรเงี้ยดำมือดัดมากนะครับขอเทรดเรือเลยเพราะว่าบวก1อยู่แน่นอนครับขาวกินเรือกับดำเดินควีนไปที่ A2 นะครับเพื่อที่จะโจมตีลุกซึ่งขาวต้องทำอะไรบางอย่างถ้าไม่ทำเนี่ยแพ้นะครับเสียลุกฟรีสิ่งที่ขาวทำ aggressive มากครับเดินเรือไปเซเว่นแรงเลยนะครับแนวเนี้ยถูกเรือและควีนคุมซึ่งโพซิชันเนี้ยผมมองว่าขาวเริ่มกดดันฝั่งดำแล้วล่ะครับเพราะตาต่อไปเนี่ยควีนขู่ที่จะมาอินเช็คที่ F7 นะครับซึ่งถ้ามาได้จริงๆเนี่ยโดนเช็คเมททันทีตาต่อไปดำต้องเทคแอคชั่นนะครับดำเดินเรือมาป้องกันเพราะควีนเนี่ยได้กินเข้าไปไม่ได้นะครับมูฟต่อไปขาวเดินเรือไปขอแลกนะครับซึ่งเคนได้ยังไงได้แลกชัวร์คือเขามองว่าถ้าดำกินมาเนี่ยควีนจะกินกลับนะครับแล้วได้เช็คทีนี้ขาวจะได้เป็นฝ่ายไล่กวดก่อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วมุมนี้ผมมองว่าเรือกินพรก็ไม่แย่นะครับว่าได้ไล่ควีนไปในตัวด้วยแต่ว่าขาวเดินไปแล้วนะครับดำเดินควีนไปที่ A3 ครับเพื่อจะป้องกันเรือตัวนี้ซึ่งไม่รู้ว่าป้องกันทำไมเหมือนกันนะครับเพราะว่าบิชอปเนี่ยป้องกันอยู่หรือตาต่อไปเขาอาจจะมองว่าเดินควีนมาที่ F3 อะไรเงี้ยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่ามูฟต่อไปเนี่ยขาวเอาบิชอปไปฟอกเลยนะครับจะเห็นว่าบิชอปเนี่ยตีทั้งควีนและเรือซึ่งดำเนี่ยมีเบสมูฟเดียวที่เดินได้นะครับในเคสนี้เบสมูฟของดำคืออะไรลองอยู่วิดีโอคิดดูนะครับเบสมูฟของดำคือต้องเอาควีนกินบิชอปเท่านั้นนะครับถ้าเดินอย่างอื่นแพ้สมมติว่าขาวควีนกินเนี่ยดำก็เอาเรือกินเรือนะครับยังสู้กันต่อได้
แต่ประเด็นคือดำไม่ได้เดินเบสมูฟนี้นะสิครับมูฟต่อไปเนี่ยดำเดินควีนมาที่ A1 นะครับเพื่อเช็คมูฟนี้เป็นจุดตัดสินของเกมครับทำให้ดำแพ้ทันทีทำไมดำถึงแพ้ลองอยู่วิดีโอคิดดูนะครับมูฟนี้ดำแพ้เพราะว่าขาวเนี่ยหนีคิงดื้อๆเลยครับไปที่ G2 แล้วจะเห็นว่ามูฟต่อไปเนี่ยควีนไม่สามารถเช็คคิงได้เลยนะครับไม่มีช่องไหนที่เดินไปเช็คได้เลยแถมตอนนี้เรือโดนกดดันอยู่ด้วยนะครับดำเปิดพรขึ้นมาช่องหนึ่งเพื่อให้คิงเนี่ยมีทางหนีขึ้นมาได้แต่ไงโพซิชันนี้ขาวชนะอยู่แล้วครับขาวกินเรือเข้าไปเลยดำมีทางเลือก2ทางนะครับคือหนีคิงกับเอาบิชอปกินนะครับซึ่งถ้าดำหนีคิงเนี่ยขาวสามารถกดเข้าไปอีกนะครับคือเอาเรือเนี่ยมากินพรจะเห็นว่าแนวเนี้ยคิงลำบากแล้วล่ะครับแต่ตาเนี้ยดำตัดสินใจจะเอาบิชอปกินนะครับขาวเลือกควีนเนี่ยไปขู่เช็คเมทเลยครับตาหน้าเนี่ยขาวอยากเอาควีนมาที่ F8 นะครับแล้วจะเห็นว่าควีนตัวเนี้ยช่วยอะไรไม่ทันเลยนะครับตอนนี้แค่เช็คผิดรอบเดียวเนี่ยทำให้แพ้ได้เลยหมูต่อมาดำไม่รู้ทำอะไรครับกินพรเลยขาวเช็คเข้าไปนะครับดำมีทางเล่นทางเดียวคือคิงหนีนะครับขาวเช็คต่อดำมีทางเลือก2ทางนะครับคือเอาควีนปิดกับเอาคิงหนีนะครับสมมติเอาคิงหนีเนี่ยดำเสียควีนนะครับคือเอาบิชอปมาเช็คเลยซึ่งเกมนี้ดำเลือกที่จะเอาควีนปิดนะครับขาวแฮปปี้ที่จะแลกควีนมากครับเพราะแมทที่เลือกบวกอยู่ทั้ง2มีบิชอปคุมอยู่นะครับและเกมนี้ขาวชนะแล้วล่ะครับซึ่งจะเห็นว่าเกมนี้จุดเปลี่ยนอยู่ที่จุดเดียวเลยนะครับคือการที่ดำเนี่ยเอาควีนมาเช็คที่ A1 นะครับและทำให้โพซิชันของควีนเนี่ยเล่นอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับจะป้องกันอะไรก็กันไม่ทันเพราะมูฟที่คิงหนีไปที่ G2 มันมีประสิทธิภาพมากๆเลยล่ะครับเพราะว่าดำไม่สามารถทำอะไรต่อได้เลยแต่โพซิชันควีนเนี่ยแย่อีกซึ่งดำเนี่ยต้องเสียตั้ง1มูฟนะครับเพื่อที่จะขยับควีนเข้าไปช่วยซึ่ง1มูฟตอนท้ายเกมเนี่ยมันมีน้ำหนักมากล่ะครับแล้วมันไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเกมนี้ดำเลยแพ้ไปนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Kings Indian ของฝั่งขาวนะครับถ้าชอบวิดีโอแนวนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ได้นะครับช่องก็จะทำเป็นเมน Kings Indian แหละครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ